มาเย็นไม่เย็นขอบคอเลยอ่ะได้เลยค่ะมีชาเย็น7โกโก้1แล้วก็ไม่เอาโอเคเอาเป็นชาเย็นนะคะอันนี้ตีเป็นกาแฟ อันนี้พี่เป็นชาเป็นชาเป็นตีสี่ได้ค่ะชาเย็น7ชาเย็น4นมเย็นหนึ่ง เย็น1ได้เดินเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้ารับเลยดีคะเอาเนสกาแฟหวานน้อยค่ะได้เลยค่ะพูดนะคะลูกค้าหยิบหลอดด้านหน้าได้เลยนะคะลูกค้าได้แล้วจ้าค่ะหยิบอันนี้ต่อถูกจะเป็นอะไรนะคะเนสกาแฟหวานน้อยได้เลยค่ะชาเย็นไม่เดียวนะคะสั่งได้เลยไหมได้เลยค่ะเอาชาเย็นผสมโกโก้ชาเย็นได้แก้วเดียวเน้นผสมกันชาเย็นทีค่ะได้ค่ะแต่ว่าเน้นเป็นคาเฟอีนวันนี้เป็นแก้วกระดาษนะคะเพราะว่าแก้วใส่ฝาหมดแล้วชิ้นโทรศัพท์ชิ้น
นี้เป็นโกโก้นะคะสีนี้เป็นอันนี้นะคะพี่หยิบก่อนนะคะแม่เลยข้างหลังเราทุกคนนะคะโอนแล้วนะคะได้หมูหมดนะคะลมแรงวันนี้ชาเย็นหมดนะคะมีชาเขียวแล้วนะคะ ถ้าเกี่ยวหวานน้อยถ้าเกี่ยวหวานน้อยนะ พลอยได้แล้วนะพลอยก็ยินดีก็เป็นขอบคุณค่ะที่มาสปอร์ตเป็นโกโก้กับไวท์มอสนะคะฟิวดีมากเลยหลอดลมนะให้แมวหลอดแล้วกันหลอดลมเนี่ยไม่ถึงเลย